ในคนไข้ที่มีอาการเกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องหรือปวดท้องนะครับวิธีการนวดคลายกล้ามเนื้อที่บริเวณหน้าท้องเราจะจับจุดที่คนไข้มีอาการเกร็ง Visceral Manipulate หมายถึงการขยับอวัยวะภายในเราไม่กดที่ซี่โครงเด็ดขาดเลยเนาะสวัสดีครับกลับมาพบกับรายการเคล็ดลับลดปวดนะครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีการนวดคลายกล้ามเนื้อที่บริเวณหน้าท้องนวดเข้าไปในอวัยวะภายในของช่องท้องเลยนะครับเราจะใช้ในกรณีที่มีอาการเกร็งของกล้ามเนื้อหน้าท้องกันครับใครที่สนใจเกี่ยวกับสาระแนวการรักษาแบบนี้สามารถติดตามช่องของพวกเราได้นะครับเคล็ดลับลดปวดครับเราจะมานำเสนอเทคนิคการรักษาทางกายภาพบำบัดแบบแมนนวลเทอราปีให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันครับหรือถ้าท่านอยากให้เราสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็สามารถแนะนำเข้ามาในคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับก่อนจะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องของพวกเราด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับในคนไข้ที่มีอาการเกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องหรือปวดท้องนะครับเกิดได้จากหลายสาเหตุเลยนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมจะสอนในวันนี้อยากจะแนะนำในกรณีที่เป็นเกร็งจากกล้ามเนื้อหรือมีปัญหาของไดอะแฟรมนะครับถ้าในกรณีที่มีอาการปวดท้องแบบเฉียบพลันหรือว่ารุนแรงยังไงผมแนะนำให้ปรึกษาคุณหมอไปพบคุณหมอ Emergency ก่อนนะให้เขาเช็คก่อนนะว่าปัญหาของเราเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรมากการที่เราไปนวดหรือไปทำ manipulate แบบนี้มันจะทำให้อาการยิ่งแย่ลงได้นะครับแต่สำหรับถ้าคนที่มีปัญหาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อหน้าท้องหรือว่าอาการเกร็งบริเวณรอบๆท้องหรือแม้กระทั่งคนที่มีปัญหาของ dysfunction ของ diaphragm หรือการที่เราตรวจพบแล้วว่าคนไข้มีปัญหาของท้องผูกหรือปัญหาของตับหรือม้ามอะไรพวกนี้เราสามารถที่จะมาดูคลิปนี้กันได้เลยนะครับสำหรับก่อนที่เราจะทำการประเมินเรามาดู Anatomy ของคนไข้กันก่อนนะครับในการที่เราจะทำการนวดคลายกล้ามเนื้อแน่ๆเราก็ต้องรู้ว่าคนไข้นี่มีปัญหาของหน้าท้องมันเกร็งเนาะเราก็จะเจอในกลุ่มคนไข้ที่เป็นเทรนเนอร์หรือคนที่ออกกำลังกายแบบซิทอัพเยอะๆพวกนี้ก็จะทำให้กล้ามเนื้อบริเวณเล็กตัสแอบโดมินิสทางด้านหน้ามันตึงเกร็งนะครับหรือในบางเคสที่เป็นปัญหาของพวกท้องผูกท้องอืดอะไรพวกนี้หรือแม้กระทั่งคนที่เป็นกรดไหลย้อนนะก็สามารถจะมาดูวิธีการนวดนี้ได้เลยนะครับก่อนอื่นนะให้คนไข้นอนนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูแลนด์มาร์กหรือ Surface Anatomy เนาะใช้ผ้า2ผืนนะผืนหนึ่งเราก็จะห่มไปช่วงล่างใช่ไหมครับในลักษณะนี้อีกผืนหนึ่งเราก็จะห่มช่วงอกนะครับแบบนี้นะครับวิธีการเราก็จะเปิดขึ้นนะครับทีนี้มาดู Anatomy กันนะหลายๆท่านลองชมกันเนาะเราจะเปิดประมาณนี้เนาะแล้วก็ใช้ผ้าพยายามลดการแอปโพสคนไข้ให้เยอะที่สุดนะครับตัวนี้เราจะเห็นได้ว่าบริเวณนี้คือตัวชายโครงข้างบนเห็นไหมฮะก็จะเป็นลิบคือซี่โครงนะฮะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นสเตอร์นัมคือกระดูกหน้าอกเห็นไหมครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นลิบอีกฝั่งหนึ่งนะครับใต้ลิบใต้ซี่โครงเข้าไปมันจะเป็นตัวไดอะแฟรมที่อยู่ข้างในเดี๋ยวจะสอนนวดด้วยนะแล้วก็ตรงบริเวณนี้ฝั่งบนจะเป็นตับฝั่งนี้นะครับจะเป็นกระเพาะนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นกลุ่มของลำไส้นะลงมาถึงนี้น่าจะเป็นลำไส้เหมือนกันนะครับถ้าอยู่ลึกใต้ลำไส้เล็กลงไปก็จะเป็นลำไส้ใหญ่โอเคเนาะแล้วส่วนบนนะส่วนบนก่อนเนาะส่วนบนจะเป็นตัวกล้ามเนื้อที่อยู่เหนือกับช่องท้องก่อนนะเล็กตัสแอบโดมินิสครับเป็นกล้ามเนื้อช่วงตรงกลางวิธีการเช็คเล็กตัสแอบโดมินิสนะทำยังไงให้คนไข้ยกศีรษะขึ้นมาอันนี้ยกก็จะเห็นว่ามันขึ้นมาเป็นลำนี่คือเล็กตัสแอบโดมินิสนะครับแล้วดูการสั่นแบบนี้ก็แสดงว่าวีนอนลงแสดงว่าเล็กตัสวีคนะครับดังนั้นคนที่เล็กตัสวีคเนี่ยก็ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการเกร็งของหน้าท้องเท่าไหร่นะแต่ว่าถ้าคนที่ซิทอัพเยอะๆจะเห็นว่าขึ้นซิกแพคมาเลยเป็นลำเลยนะครับรวมกับลอนด้านข้างนะครับทางด้านข้างของเล็กตัสเดี๋ยวยกคออีกทีครับจะเห็นขอบของเล็กตัสเนี่ยถ้าเรากดมาเราจะเห็นทางด้านข้างพอครับตรงนี้เล็กตัสจะยาวมาถึงประมาณนี้ครับแต่ส่วนทางด้านข้างนี่คือ transverse abdominis ก็เป็นกลุ่มกล้ามเนื้อทางด้านข้างนะตรงนี้ไม่มีกระดูกนะครับแต่เราคำมาถึงนี้เราจะเห็นตรงที่เป็นซี่โครงตรงนี้นี่คือกระดูกสันหลังเป็นซี่โครงนะไม่ใช่กระดูกสันหลังเป็นซี่โครงเนาะซี่โครง10นะครับมันจะมี1ถึง10แล้ว11 12จะเป็น floating rib ก็คือเป็นริบลอยไม่มาเชื่อมที่กระดูกหน้าอกโอเคนะดังนั้นเราจับมาถึงนี่ประมาณ10 2ฝั่งนี้ก็10แล้วไดอะแฟรมนะมันจะลุกสูงเข้าไปประมาณนี้นะครับไดอะแฟรมฝั่งนี้จะต่ำหน่อยเพราะว่าไดอะแฟรมฝั่งนี้มีอะไรครับมีตับอยู่ใต้ตรงนี้โอเคเนาะดังนั้นกล้ามเนื้อที่เราต้องรู้จักคือเล็กตัสแอบโดมินิสนะครับแล้วก็จะเป็น transverse abdominis นะครับ transverse abdominis มี internal oblique และ external oblique โอเคนะทีนี้เราจะเริ่มทำการนวดก่อน
เราก็จะมาใช้มือนะครับลักษณะเราจะจับหาจุดที่คนไข้มีอาการเกร็งทีนี้พอเราเริ่มหาแลนด์มาร์กได้ครบแล้วเราจะใช้ออยล์ในการลงนะครับทีนี้มาดูกันเราก็จะใช้ออยล์นะครับผมลืมบอกไปส่วนล่างนะก็จะเป็นเพลวิกเนาะเป็นเชิงกลางนะครับเราจะเห็นขอบของเชิงกรานค่อนข้างชัดเจนนะถ้าคนไข้มีแฟตมีหน้าท้องแบบนี้ก็จะทำให้เราดูได้ยากแต่ว่าจริงๆขอบเชิงกรานก็จะเห็นได้ชัดเพราะตรงนี้ไม่ใช่จุดสะสมนะครับจะเป็นตัวรอยชัดเจนเลยหรือเราจะเอามือจับตรงนี้ก็จะได้เห็นชัดนะครับว่านี่คือเชิงกลางดังนั้นนี่ก็คือขอบของกล้ามเนื้อหน้าท้องทางด้านข้างอันนี้กล้ามเนื้อหน้าท้องด้านหน้ากล้ามเนื้อหน้าท้องด้านข้างเหมือนกัน2ฝั่งจะลักษณะเดียวกันโอเคเนาะทีนี้วิธีการก็ลูบไปก่อนนะครับจัดการไปที่ตัวแฟชเชียที่อยู่หุ้มตัวบนก่อนเนาะนะครับเทคนิคที่ผมสอนเนี่ยจะเป็นนวดรวมๆก่อนเนาะผมยังไม่ได้เฉพาะเจาะจงกับตัวอวัยวะภายในจุดไหนจุดหนึ่งเดี๋ยวผมจะสอนรวมๆไปนะครับแต่ถ้าจุดไหนจุดหนึ่งเดี๋ยวเราจะทำคลิปแยกให้นะครับวันนี้อาจจะเน้นไปในจุดของไดอะแฟรมเนาะก็คือกระบังลมนะครับทีนี้นี่เวลาเราหมุนมือไปในลักษณะนี้เนี่ยก็จะอยู่บนตัวช่องท้องไปจนถึงขอบล่างจากซี่โครงนะครับเราไม่กดที่ซี่โครงเด็ดขาดเลยเนาะอาจจะทำให้กระดูกอ่อนอักเสบหรือไปกดนะครับทำแค่บริเวณผิวนี่ก็โดนมัสโซแล้วนะจริงๆตัวกล้ามเนื้อไม่ได้อยู่ลึกอะไรมากนะนี่อยู่ใต้มือเราเลยนะครับการนวดจะเป็นอย่างนี้เลยนะจะทวนเข็มนาฬิกาตามเข็มนาฬิกาก็ได้นะครับตามถนัดเลยนะคนที่แบบยังไงท้องผูกนะวิธีการให้นวดตามเข็มนาฬิกามาเลยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าทางเดินของลำไส้ใหญ่เขาจะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ออกมานี่แล้วก็ออกนะหมุนจากซ้ายมาปึ๊บมาขวาแต่ลำไส้ใหญ่จะอยู่ลงไปล่างๆใต้ไส้เนาะก็จะใช้แรงดันในช่องท้องเป็นการช่วยนะครับครั้งแรกๆทำเป็นแบบแฟชเชียหลังๆก็จะลงลึกไปจนถึงกล้ามเนื้อนะครับถึงกล้ามเนื้อนะครับคนไข้จะต้องรีแลกซ์นะผ่อนคลายนอนหงายผ่อนคลายไม่เกร็งปล่อยสบายๆนะครับประมาณสัก10สโตรกเป็น1เซตเราทำสัก 2-3 เซตนะครับนะถ้าคนไข้มีอาการปวดร้าวมาทางด้านหน้าบางเคสนะปวดหลังร้าวมาทางด้านหน้าเราก็สามารถที่จะคลายตำแหน่งนั้นได้ด้วยนะครับโอเคเนาะทางด้านข้างนะมันจะเป็นกล้ามเนื้อ transverse abdominis นะครับเราไม่ใช้การ deep flexion ในลักษณะนี้เราจะเป็นการขยับกล้ามเนื้อไปเลยเจ็บไหมครับไม่เจ็บเนาะได้เนาะจริงๆควรจะทำร่วมกับการฝึกหายใจของ core muscle ร่วมด้วยมันจะช่วยนะครับในกรณีที่ถ้าเราสามารถประเมินได้ว่าคนไข้มีอาการของกล้ามเนื้อที่ over action เช่นกล้ามเนื้อ transverse abdominis มันเกร็งมากหรือว่า rectus abdominis คนที่ sit up เยอะๆนะกล้ามเนื้อเกร็งอะไรเงี้ยนะครับพวกนี้ก็ช่วยได้ดี10 ครั้งเป็น1เซตนะครับจนกล้ามเนื้อมันคลายถ้าจับดูจะบอกว่าเฮ้ยนี่มันเป็นแฟตหรือเปล่านะต้องลงไปลึกถึงมัสโซนะลงไปลึกถึงมัสโซนี่แค่นี้ก็ถึงมัสโซแล้วนะครับมัสโซมันจะมีชั้นนอกกับชั้นในนะครับเราเอาประมาณสักชั้นในนะครับถึงชั้นในแล้วก็ทำ2ข้างเนาะถ้าเราจะทำฝั่งนี้เราควรจะไปอยู่ฝั่งนู้นเนาะจะถนัดกว่านะครับได้ไหมครับอย่าลืมนะครับก็ใครที่สนใจเกี่ยวกับคอนเทนต์เรื่องของการรักษาด้วย Manual Therapy ก็ถามเข้ามาได้นะแล้วก็แนะนำเข้ามาได้อยากได้เรื่องอะไรนะครับเป็นอาการก็ได้ครับถ้าบอกไม่ถูกว่ามันเป็นมัดไหนมันเกิดจากอะไรพวกนี้นะครับนี่เราจะรู้สึกเลยว่าฝั่งนี้มันนุ่มกว่าฝั่งนี้แล้วนะครับโอเคเนาะ
อย่างที่บอกนะเวลาคนแต่ว่าผมจะนวดฝั่งนี้ด้วยเนาะเพราะว่าจะได้เท่าๆกันแต่ควรจะไปอยู่ฝั่งนู้นนะ อย่างที่บอกครับคนที่มีอาการปวดท้องเนี่ยเฉียบพลันควรจะไปตรวจก่อนเนาะเพราะว่าเราอาจจะมาจากอาการของพวกไส้ติ่งอักเสบประมาณนี้จนต้องไปตัดไส้ติ่งอะไรดังนั้นถ้าเรารอนานจะไม่ได้นะครับอาการปวดท้องเป็นอาการของ emergency อย่างหนึ่งผู้หญิงเนี่ยก็จะมีอวัยวะที่ต่างจากผู้ชายไปเช่นรังไข่มดลูกนี่เนาะพวกนี้ที่อยู่ในช่องท้องช่องท้องน้อยนะครับนอกเหนือจากกระเพาะปัสสาวะแล้วด้วยนะครับการนวดท้องเนี่ยจะช่วยเพิ่ม core muscle เพิ่ม mobility ของ core muscle นะก็คือกล้ามเนื้อลำตัวนะครับก็ช่วยได้นะครับแต่เราไม่ได้จำเป็นต้องนวดมากในกรณีที่คนไข้ออกกำลังกายประจำถ้าเราประเมินได้ว่าคนไข้มีอาการพวกกล้ามเนื้อเกร็งมากเกินไปพวกนี้อาจจะใช้ได้นะครับแต่ควรทำควบคู่กับการหายใจนะไว้เดี๋ยวจะสอนนะครับว่าหายใจยังไงดูนะครับเริ่มรอบๆแล้วเนาะเสร็จแล้วเราก็จะเริ่มวนเป็นลูปนะครับสังเกตว่ามันไม่ใช่การ deep friction นะเราไม่กดลงไปตรงๆแต่เราจะสไลด์กล้ามเนื้อยืดออกจากกันในลักษณะนี้พอได้ไหมได้นะครับนวดช่องท้องเนี่ยเป็นอะไรที่มหากาพย์นะเพราะว่ามีอวัยวะภายในค่อนข้างเยอะเราจะมีเทคนิคเดี๋ยวนี้มันมีงานวิจัยเริ่มมาสนใจเรื่องเกี่ยวกับการทำ visceral manipulate visceral manipulate หมายถึงการขยับอวัยวะภายในนะครับขยับอวัยวะภายในเช่นคนเป็นตับแข็งหรือว่ามีปัญหาของ liver function ที่ไม่ค่อยดีก็จะมีการทำกระตุ้นการนวดนี่แหละการทำ soft tissue release ที่ตับเพื่อกระตุ้นให้ฟังก์ชันมันดีปรากฏว่ามันดีอันนี้เป็นงานวิจัยจากแถวยุโรปเลยนะผมก็กำลังตามอยู่ว่ามันเป็นยังไงบ้างเพราะว่าจะต้องมีการทำอัลตราซาวด์เปรียบเทียบก่อนกับหลังในการทำ intervention หรือว่าการใส่เทคนิคเข้าไปผมจะสาธิตให้ดูว่าเทคนิคที่เขาใช้ในการทำ visceral manipulate ของอวัยวะภายในเขาทำยังไงนะครับแค่บางตัวนะ จะขอเอาที่ตัวที่ใหญ่ๆนะเพราะว่าถ้าเอาทุกตัวน่าจะไม่จบที่คลิปนี้นะครับใครอยากรู้ก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันอยากให้ทำเกี่ยวกับ visceral manipulate ตรงไหนเดี๋ยวจะเอามาแชร์นะครับเทคนิคพวกนี้ก็เอามาจากที่เรียนเอามาใช้กับคนไข้นี่แหละครับไม่ใช่ที่มโนขึ้นมาเนาะเขาก็เอามาใช้กันอยู่แล้วก็ต้องมีการประเมินเปรียบเทียบเรื่องของผลการรักษาด้วยนะครับซึ่งมันก็เป็นเทคโนโลยีนะสมัยก่อนๆเขาก็ไม่ได้ซีเรียสแต่จริงๆแผนไทยเราก็มาประยุกต์ใช้นานแล้วนะศาสตร์จีนนี้ก็มีนะแต่ว่าฝรั่งก็เริ่มจะเอาการมอนิเตอร์เข้ามาเก็บอันไหนใช้ได้ไหนใช้ไม่ได้ไหนดีเขาก็ทำต่อนะครับมาดูประมาณนี้ได้เนาะก็ทำวนแล้วก็ต้องทำวนฝั่งนี้ด้วยเนาะนะครับนวดท้องผูกทีนี้นวดท้องผูกไปอย่างนี้เลยนะ10 รอบนะครับเห็นไหมปึ๊บแล้วก็ลูบมาปึ๊บได้ไหมใช้ออยล์นะครับใช้ออยล์หรือยาหม่องก็ได้นะถ้าไม่กลัวคนไข้แสบมากนะจริงๆใช้ออยล์ก็โอเคละน้ำมันมะพร้าวน้ำมันกัญชาหลายท่านบอกว่าใช้น้ำมันกัญชาได้ไหมได้เหมือนกันนะครับมันจะดีกว่าไหมตอบว่ายังไม่มีงานวิจัยเปรียบเทียบนะครับตอบไม่ได้เลยต้องลองดูนะครับโอเคไหม10 ครั้งไป1 เซตสักเซต2 เซตนะครับพอได้เนาะอันนี้เป็นการนวดตามลักษณะของการวางตัวของลำไส้ใช่ไหมครับนะครับหรือเราจะขยับไปรอบๆด้วยก็ได้นะครับเพื่อเพิ่มแรงดันในช่องท้องพอได้เนาะนี่ผมยืนฝั่งนี้ผมนวดฝั่งนี้เยอะกว่าฝั่งนี้ก็ยังเกร็งนิดหน่อยแต่ก็รู้สึกโอเคขึ้นความแข็งมันก็ลดลงความตึงมันลดลงไหนลองยกคอขึ้นสิครับดูเล็กตัสแอบโดมินิสจะเห็นชัดเลยโอเควางลงนะครับ
ทีนี้เรามาดูอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะที่เกริ่นไว้ก็คือไดอะแฟรมก็คือกระบังลมกระบังลมเนี่ยฝั่งนี้จะอยู่ตรงนี้นะครับสูงหน่อยฝั่งนี้จะต่ำหน่อยนะถ้าใช้มือนะกระบังลมมันจะเป็นรูปโดมครับมันจะไม่ตรงดิ้งอย่างนี้นะมันจะโก่งขึ้นมานี้นะฮะมาอีกฝั่งนึงก็โก่งขึ้นมาอีกแต่อยู่อย่างนี้โอเคนะเวลาแอคชั่นคนไข้หายใจเข้าท้องป่องปึ๊บเขาจะดันลงมาให้ท้องให้แรงดันในช่องท้องเยอะขึ้นหายใจออกท้องยุบเขาจะเคลื่อนขึ้นไปนะครับในบางเคสที่กระบังลมทำงานเยอะเกินไปมันก็จะเกร็งลงมานะอยู่แค่นี้แล้วฟังก์ชันของเขาก็จะมาแค่นี้ถ้าเผื่อแบบท้องเกร็งมากๆมันลงมาไม่สุดกระบังลมทำงานการหดตัวกระบังลมน้อยเราก็ต้องเพิ่มความยืดหยุ่นด้วยการนวดมาดูกันนวดกระบังลมทำไงนะครับดูนะเราต้องดูแลนด์มาร์คดูขอบของตัวซี่โครงแน่นอนอยู่ใต้ซี่โครงใช่ไหมครับเราก็จะจับนะซี่โครงอยู่นี่นะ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 เห็นนะครับแล้วกระบังลมฝั่งนี้อยู่สูงหน่อยฝั่งนี้อยู่ต่ำเราจะเริ่มจากฝั่งนี้เราก็ไม่กดไปที่กระดูกนะครับเรากดใต้กระดูกเนาะคนไข้หายใจเข้าท้องป่องหายใจออกท้องยุบครับค่อยๆกดเข้าไปนะครับกดเข้าไปเวลาหายใจออกค้างไว้ก่อนค้างยาวๆให้สุดแรงหายใจนะครับถอนหายใจเข้าหายใจออกยาวครับแล้วก็ไล่ไปนะครับไล่จนครบทั้งทุกฝั่งนะทั้งซ้ายทั้งขวานะผมจะไล่ให้ครบเลยนะหายใจเข้าครับหายใจออกยาวครับอันนี้จะติดใต้ของตัวสเตอร์นัมนะหายใจเข้าหายใจออกยาวลึกๆนะครับจะรู้สึกถึงมันติดนะครับหายใจเข้าประมาณสัก3รอบนะครับ3รอบนะนี่รอบแรกเนาะจะไล่แล้วไปเริ่มใหม่ก็ได้หรือจะย้อนกลับเลยก็ได้นะแล้วแต่ฝั่งนี้ไปได้เยอะกว่าด้วยซ้ำนะโอเคอีกครับหายใจออกครับนี่นะโอเควิสเซอรัลของเราจะเป็นไดอะแฟรมตัวหนึ่งแล้วก็เป็นตัวตับนะเดี๋ยวผมจะดูวิธีตับให้พอได้ไหมพอได้เนาะโอเคออกยาวดีครับช่วยเรื่องระบบการขับถ่ายช่วยเรื่องระบบการย่อยอาหารได้ดีนะครับสำหรับการนวดช่องท้องเนี่ยลองเอาไปใช้ดูนะครับในคนไข้ที่แบบท้องผูกอาหารไม่ย่อยหรือเกิดใช่ไหมเป็นกรดไหลย้อนเนาะหลายท่านถามนวดกรดไหลย้อนนวดยังไงจริงๆมันนวดอย่างเดียวไม่ได้ต้องประกอบกับการดูแลสุขภาพด้วยดูแลตัวเองด้วยนะครับโอเคเห็นไหมฮะนี่หลิบนี่ซี่โครงเราจะไม่ไปกดซี่โครงนะช้อนไปใต้ซี่โครงนะครับดันเข้าไปโอเคพอได้เนาะทีนี้เอาแบบใหญ่เลยหายใจเข้าลึกหายใจออกยาวผมนวด2มือเลยนะถอนออกเลยยังถือว่าเกร็งตึงมากเลยนะคนไข้ตึงนะครับไดอะแฟรมตึงมากเลยกดเข้าไปสมมุติว่าครบ3รอบแล้วเนาะเห็นว่าเข้าข้างนี้ยากหน่อยเพราะมันติดที่ตัวตับนะครับโอเคเนาะที่ต้องระวังนิดนึงอย่างที่บอกนะครับต้องเคลียร์แล้วว่าเราไม่มีปัญหาเรื่องกระเพาะนะบางคนเป็นปวดแน่นหน้าอกแสบแน่นหน้าอกนะต้องเช็คกับหมอก่อนหมอบอกว่าแค่กรดไหลย้อนเช็คแล้วไม่มีอะไรก็นวดได้เนาะแต่ถ้าวันนั้นเกิดอยู่ๆปวดท้องมากเลยแล้วจะมานวดไม่ใช่นะครับอันนั้นควรจะต้องไปพบแพทย์ก่อนอย่าลืมนะครับหายใจออกนอกจากมีอาการเมื่อยตึงท้องอะไรพวกนี้เราจะนวดก็ได้คนไข้ที่เป็นมะเร็งแนะนำไม่นวดเนาะใช้การประคบเอาดีกว่านะครับต้องดูว่ามะเร็งเป็นมะเร็งที่ไหนอย่างนั้นก็ได้ถ้าเป็นเกี่ยวกับช่องท้องก็จะไม่ได้พอได้นะพอได้เนาะก็ประมาณนี้ครับนวดเข้าไปที่ไดอะแฟรมกดเข้าหาเห็นไหมนี่ของไดอะแฟรมของกระบังลมนะครับกดให้ลึกเลยยิ่งลึกได้ยิ่งดีนะครับถอนยาวๆอันนี้แบบติดอยู่ก็ต้องนวดให้มันคลายเลยครับไล่ไปต้องระวังโดนกระดูกอ่อนนะคนไข้จะเจ็บได้นะครับพอได้เนาะโอเคแล้วก็จะมีวิธีการออกกำลังกายพวกลดแรงกดในช่องท้องพวกนี้ก็เป็นการยืดกล้ามเนื้อนะครับพวกนี้ก็ช่วยได้เหมือนกันมาดูอีกนิดนึง Visceral Manipulate ตัวสำคัญของเราคือตับนะผมจะบอกวิธีเนาะถ้าตับ
มีตับมีม้ามมีกระเพาะนะที่เราสามารถจะกดได้ดูนะครับ ตับก็จะเรียงอยู่ประมาณนี้อยู่ตรงนี้ตับดูนะครับวิธีการเราก็จับไปใต้ของลิดลงมาต่ำนิดนึงนะครับ เราจะเจอแล้วเป็นก้อนแข็งๆคนไข้ไม่เกร็งเลยปล่อยสบายๆนะครับเรากดลงไปเจอก้อนแล้วเราดึงออกมาด้านข้างซ้ายขวาตรงไหนที่มันนุ่มมันไปได้เราขยับต่อนะครับปึ๊บขึ้นลงนะครับเอาใหม่นะอีกทีนะก็คือแตะก่อนไม่ต้องสนใจการหายใจคนไข้แล้วเนาะคนไข้คือไม่ต้องเกรงปล่อยคนไข้หายใจธรรมดาวิธีการคือจับไปที่เลเวลของตับก่อนตรงนี้คือตรงกลางเลเวลจะอยู่ตรงนี้นะครับใต้ของลิดลงมานิดนึงนะครับเราจะแตะไปที่ผิวของตับวิธีการคือเราสไลด์ขึ้นทิศขึ้นบนลงล่างก่อนนะขึ้นบนลงล่างนะครับทิศขึ้นบนปุ๊บรู้สึกมันง่ายกว่าข้างล่างเราก็โฮข้างบนไว้นึกออกไหมนะโฮไว้ปุ๊บเราออกซ้ายขวาด้านไหนง่ายกว่าเราไปด้านนั้นพอซ้ายขวาปุ๊บซ้ายง่ายกว่านะผมซ้ายง่ายกว่านะครับเรายังโฮไว้นะเมื่อกี้เราขึ้นบนง่ายกว่าเราซ้ายง่ายกว่านะครับเราหมุนด้านไหนง่ายกว่าเราโฮด้านนั้นไว้โอเคไหมสมมุติผมหมุนด้านนี้ง่ายกว่าหมุนตามเข็มนาฬิกาง่ายกว่าผมค้างไว้แบบนี้5 วินาทีปึ๊บแล้วผ่อนพักนะครับแล้วทำใหม่นะครับประมาณสัก5 ครั้งเป็น1เซตให้ทั่วๆแหละนะให้ทั่วๆเนาะอีกสักรอบนึงจริงๆมันก็ทำอยู่ประมาณเซต2เซตก็จะเริ่มโอเคแล้วประมาณนี้อยู่ที่ปลายนิ้วนะครับจับความง่ายของการสไลด์ที่ตัวผิวของตับของตัวเอ็นที่ตัวเขาเท่านี้มันก็จะเป็นการmanipulate เป็นการไปยุ่งไปกวนกับตัวตับได้ตรงแล้วนะค้างไว้มันอาจจะหมุนในทิศอื่นก็ได้นะครับไปอันไหนง่ายให้ไปอันนั้นแล้วโฮไว้ค้างไว้แล้วเลื่อนอีกทิศนึงทำเขาเรียกว่า 3 dimension เนาะ3 ทิศนะครับเป็น3 ทิศแล้วก็โรเตทแล้วค้างไว้5 วินาทีแล้วปล่อยนะครับโอเคไหมพอได้เนาะอันนี้สาธิตให้ดูนะครับสาธิตให้ดูไว้เดี๋ยวจะมาทำคลิปเฉพาะ muscle เฉพาะตัว visceral organ อวัยวะภายในที่เราต้องการนะปึ๊บไปตัวที่ง่ายนะอย่าลืมถ้าเรากดไปแล้วรู้สึกว่ามีเท้าตุ๊บให้ถอนมือออกมานะครับอย่าไปแบบไปฝืนคาไว้เนาะถอนมือออกมายิ่งเขายิ่งดังยิ่งถอนเลยนะเปลี่ยนตำแหน่งเลยยิ่งดีนะครับตำแหน่งตรงกลางนี่จะมี aortic artery นะเป็นหลอดเลือดใหญ่ดังนั้นถ้าเจอนี้ต้องระวังต้องหลบนะครับอันตรายเนาะยิ่งถ้าเผื่อเขามี aneurysm หรือว่ามีมันโป่งพองอยู่แล้วเนี่ยโอกาสมันแตกสูงแตกคนไข้ตายเลยนะครับซึ่งเราไม่รู้เลยพวกนี้มันมีอยู่แล้วภายในคนเป็นเปอร์เซ็นต์น้อยแต่ก็มันมีอยู่เป็นเรื่องของระบบหลอดเลือดที่ผิดปกตินะครับดังนั้นเราต้องระมัดระวังด้วยพวกนี้ถ้าเราเจอเราก็แนะนำคนไข้ไปเช็คกับคุณหมอด้วยนะครับเขามีวิธีการเช็คอยู่โอเคเนาะอันนี้ก็เสร็จแล้วเราก็จะประมาณนี้แล้วก็รีลิสคลายนะครับแล้วก็ฝึกอีกนิดนึงให้คนไข้หายใจเข้าท้องป่องสิครับคนไข้ก็จะหายใจได้เยอะขึ้นหายใจออกท้องยุบถ้าเราคลายกระบังลมให้หรือว่านวดที่ช่องท้องให้ถ้าเป็นไม่ได้ก็นวดที่บริเวณหลังส่วนล่างด้วยก็จะดีนะครับหรือว่าหน้าของตัวหัวเน่าตรงนี้ด้วยก็จะช่วยได้เยอะโอเคไหมตัวกระเพาะนะครับพอได้เนาะประมาณนี้ครับครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนวดคลายกล้ามเนื้อที่บริเวณหน้าท้องเนาะก็จะมีพวก rectus abdominis หรือว่า transverse abdominis ที่เป็นกล้ามเนื้อหน้าท้องทางด้านข้างนะพวกนี้ถ้ามันตึงมันเกร็งก็จะทำให้การหายใจของเราลำบากดังนั้นพวก
กระบังลมนะครับกล้ามเนื้อหน้าท้องพวกนี้สำคัญถ้าเรานวดคลายกล้ามเนื้อก็จะลดอาการเกร็งได้ แล้วการนวดคลายกล้ามเนื้อก็จะไปลดปัญหาเกี่ยวกับกลุ่มพวก visceral organ หรือว่ากลุ่มอวัยวะภายในนะยกตัวอย่างเช่นกระเพาะใช่ไหมครับตัวตับใช่ไหมครับหรือว่าลำไส้นะลำไส้ที่เป็นลำไส้ใหญ่นะครับมีปัญหาเกี่ยวกับท้องผูกลำไส้เล็กการย่อยพวกนี้ก็จะทำให้การทำงานมันดีขึ้นนะครับการนวดพวกนี้ก็จะช่วยดังนั้นใครที่ได้เจอก็ลองเอาไปเสริมดูนะวิธีการพวกนี้ใช้ไม่ยากแล้วเดี๋ยวใครอยากได้คลิปเกี่ยวกับการสอนการนวดเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็แนะนำกันเข้ามาได้ใต้คอมเมนต์ผมตามอ่านทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณที่ติดตามครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับท่านที่อยากมีความรู้เรื่องสุขภาพสามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับอย่าลืมกดไลค์กดเห็นก่อนใครท่านจะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆของพวกเรานะครับส่วน YouTube Channel อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ YouTube Channel บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกครับจะมีคลิปวิดีโอใหม่ๆคอนเทนต์ใหม่ๆเกี่ยวกับสุขภาพให้ท่านทุกวันเลยนะครับส่วนท่านที่ต้องการปรึกษาปัญหาสุขภาพสามารถไลน์เข้ามาได้ที่ Line OA ของเรานะครับLine ID @bandit clinic ครับ @BUNDITCLINIC @bandit clinic ครับส่วนท่านที่ต้องการจะรักษาด้วยกายภาพบำบัดสามารถโทรนัดหมายได้ที่เบอร์ 0853699977 ครับ 0853699977 สามารถนัดหมายได้ทั้ง2สาขาของพวกเราเลยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ